ร้านมีการย้ายมาตั้งอีกที่หนึ่งนะครับก่อนน้องไก่กบคำว่ามันขึ้นพักมือเจ้าหูพักให้เจ้าหูมือแล้วพักมือแล้วผมจงมันนี่ที่พวกเขาไปเอามากินข้าวที่ริมทางรถไฟอีกเช่นเคยแต่ตอนนี้ร้านมีการย้ายมาตั้งอีกที่หนึ่งนะครับเมื่อก่อนย้ายเมื่อก่อนตั้งอยู่ฝั่งนู้นตอนนี้ย้ายมาเป็นเต็นท์แล้วน่าจะมีการปรับปรุงอะไรสักอย่างไปดูกันว่าจะมีอะไรกินเหมือนเดิมหรือเปล่าย้ายมาที่ใหม่ก็แซ่บเหมือนเดิมนะครับปลาดุกก็ยังตัวโตเหมือนเดิมต้มยำโอ้ที่ถามว่าเราเปิดแห้งมาแล้วพอเราเปิดเบาๆนะไม่ต้องเปิดแห้งขนาดนั้นหรอกลาบไก่ลาบไก่เหมือนกันเอาเรียนเจ้าจังว่าที่ฟาดหัวเมียจะแตกเลือดอาบอยู่นี่แกะเขาที่มาขึ้นไปพ่อแม่พ่อใหญ่บุญนั่งซื้อมือให้นะโอ้เด็ดเทียบมาแล้วกระซื้อมาแล้วเขาบอกเส้นอมกบคำว่ามันขึ้นพักมือเจ้าหูพักให้เจ้าหูมือแล้วพักยังมือแล้วผมพักกันเลยเนี่ยนะคนรักคนได้เอาต้มยำเหมือนเดิมจงมันนี่นะมันกระแดงมันกระดีต้านั้นที่คือละไปเตี้ยไปบ้านโตไม่เป็นคนเตี้ยว่าก็เห็นแต่ไปแล้วผมเห็นแต่เตี้ยกระเพราหมูป่าทอดสุดท้ายเลือกเป็นอ่อมเนื้อขมกันเลยนี่ใจปลาแดงใส่ปลาแดกลงไปแป้งนัวเพีย2 บวงขั่วใส่เดือดลงไปพร้อมกินได้มาแล้วครับอ่อมเนื้อวัวเนื้อติดมันด้วยอ่อมเพี้ยของผมก็จะมีแจ่วพริกกระเทียมข้าวเหนียวดูกันเลยก็เปลี่ยนแปลงตามสภาพร้านก็กำลังตั้งเพิ่มเผ็ดแรงสำลักเลยเนื้อติดมันชีวิตมันคือการเปลี่ยนแปลงก็สู้ๆกันต่อไปหายใจเข้าไว้ครับเดี๋ยวก็ดีเอง
เทียมนิดนึงอมเพี้ยคุมลำแสบขนาดเลยไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนอย่างคำพระพุทธองค์ท่านว่าก็ต้องเตรียมพร้อมปรับตัวให้ได้เสมอหายใจเข้าลึกๆพร้อมสู้กับปัญหาทุกอย่างผมลำดีนะเลยลูกค้าก็ยังมา ไม่ขาดสายเหมือนเดิม สอบถามเหมือนกันเลยว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหมกับข้าว อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมมาย้ายที่ใหม่ ขยับมาที่เดิมนิดนึงด้านนู้นจะเป็นสถานีรถไฟหันเสนคำสุดท้ายแล้วครับลากันไปด้วยคำนี้สวัสดีครับผม
วัสดีครับ